ส้มโอขาวใหญ่สมุทรสงครามหนึ่งในสินค้าเกษตรกรรมสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทยหรือสินค้า GI ที่มีคุณลักษณะและเอกลักษณ์อันโดดเด่นมาอย่างยาวนานความภาคภูมิใจของชาวสมุทรสงครามสมุทรสงครามเป็นจังหวัดเล็กๆอยู่ห่างกรุงเทพประมาณ70กิโลเมตรมีแม่น้ำแม่กลองเป็นแหล่งน้ำที่สำคัญในทางการเกษตรและมีผลไม้ที่มีชื่อเสียงเป็นที่ชื่นชอบของบุคคลทั่วไปคือส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่ส้มโอขาวใหญ่สมุทรสงครามเป็นส้มโอพันธุ์ประวัติศาสตร์สายพันธุ์ดั้งเดิมของจังหวัดสมุทรสงครามปลูกมานานกว่า150ปีมีลำต้นสูงโปร่งกิ่งก้านค่อนข้างยาวใบสีเขียวเข้มเป็นมันด้านใต้ใบมีขนนุ่มและมีขนาดใหญ่กว่าพันธุ์อื่นคุณลักษณะเฉพาะของส้มโอขาวใหญ่สมุทรสงครามคือลักษณะผลกลมค่อนข้างแป้นเปลือกบางกุ้งใหญ่เนื้อมีสีขาวอมเหลืองเหมือนสีน้ำผึ้งมีเมล็ดน้อยถึงไม่มีเมล็ดเลยมีน้ำมากแต่ไม่แฉะรสชาติหวานอมเปรี้ยวเล็กน้อยกลมกล่อมจนกลายเป็นที่นิยมของผู้บริโภคโดยทั่วไปส้มโอขาวใหญ่สมุทรสงครามได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทยในคำนิยามที่ว่าส้มโอขาวใหญ่สมุทรสงครามสมุทรสงครามขาวใหญ่โพเมโลหมายถึงส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่ที่มีผลค่อนข้างใหญ่รสหวานถึงอมเปรี้ยวเล็กน้อยมีน้ำมากแต่ไม่แฉะปลูกในพื้นที่ตำบลบางขันแตกตำบลท้ายหาดอำเภอเมืองอำเภออัมพวาและอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามสมุทรสงครามมวลเสน่ห์วิถีชีวิตและวัฒนธรรมตลาดน้ำแบบชาวบ้านชุมชนริมคลองอุทยานร.2และเมืองหอยหลอดดินแดนสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการท่องเที่ยววิถีชีวิตแบบดั้งเดิมส้มโอขาวใหญ่สมุทรสงครามหนึ่งในผลไม้สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทยความภูมิใจของชาวสมุทรสงคราม